ค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่องของเรากันอีกแล้วนะคะเย้ดีใจมากนี่ค่ะวันนี้จะมาทำเป็น bedroom squishy tag กันนะคะ bedroom squishy tag นะคะแล้วก็จบมาอันล่าสุดเลยนะคะเพิ่งจบเมื่อกี้นี้เลยนะคะก็คือเราจะ squishy tag ไว้มากมายเลยนะคะแล้วก็ทำไม่แค่ squishy tag เดียววันนี้จะมาทำเพิ่มอีก squishy tag ด้วยกันนะคะโอเคค่ะเราจะให้ CR กับCR กับ squishy deco chart เราจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะตรงนะคะนี่ค่ะไปดูข้อที่1กันเลยนะคะข้อที่1ก็คือสกูชี่ที่ชอบบีบก่อนนอนนะคะสกูชี่ที่ชอบบีบก่อนนอนนะคะก็ตัวไหนดีล่ะนี่นะคะเราชอบบีบตัวไหนนะเราชอบบีบตัวนี้ก่อนนอนนะคะจะเป็นไอติมของพูนิมารุที่เราเพิ่งได้มาใหม่ๆเลยฟรี ดีใจมากกลิ่นแบบหอมนะคะแต่ดมมากก็แบบฉุนนะนุ่มสโลว์มากเลยนะคะเป็นสีกาแล็กซี่สีลิมิเต็ดหรือเปล่านะคะเป็นของปี 2017 นะคะอันนี้ไม่แรงเนาะแต่สโลว์มากเลยเนาะข้อที่2นะคะก็จะเป็นสกูชี่ที่เคยเอาไปนอนด้วยนะคะแต่ก็เคยมีอยู่ชิ้นนึงค่ะแต่ว่าชิ้นนั้นขายไปแล้วนะคะโอเคค่ะข้อที่3นะคะก็จะเป็นสกูชี่ที่เคยฝันเห็นนะคะก็จะเป็นสกูชี่ชิ้นนี้นะคะจะเป็นแบสคูนะคะเราเคยฝันเห็นว่ามันเป็นหมีตัวจริงนะคะแล้วก็เราก็ซื้อมาเลี้ยงก็ตั้งชื่อมันว่าเบสคูนั่นแหละความฝันของเรานุ่มสโลว์มากเลยนะคะแล้วก็ตำหนิโหนมากอันนี้นะคะที่เราเคยเอาออกเป็นพิงค์สกูชี่แท็กนะคะข้อที่4นะคะแล้วก็สกูชี่ที่อยากให้มีชีวิตจริงนะคะเราอยากให้นี่นะคะคิตตี้มีชีวิตจริงนะคะคิตตี้เป็นแมวเนาะเราอยากให้คิตตี้มีชีวิตจริงๆนะคะนี่นะคะก็เราอยากให้คิตตี้มีชีวิตจริงนะคะเพราะว่าเราชอบคิตตี้นะคะเราก็อยากเจอคิตตี้เนาะถ้ามันมีชีวิตจริงเราจะพุ่งทะยานไปหามันเลยโอเคค่ะข้อที่5นะคะชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะก็สกูชี่ที่มีสีเดียวกับผนังห้องนอนนะคะก็ตามที่เห็นเลยนะคะผนังห้องนอนของเราเป็นสีขาวนะคะก็คือถ้าเป็นสีอื่นเรากลัวจะนอนไม่หลับนะคะเพราะสีขาวมันแบบโอเคนะชิ้นแรกที่เป็นสีขาวนะคะก็จะเป็นนี่นะคะจะเป็นแพนด้าเนาะอันนี้แลด้วยนะต่อไปนะคะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะคือแบบเรามาอัดข้างๆรังสกูชี่เลยรังสกูชี่อยู่ตรงนี้นะคะชิ้นที่2คือต้อง3ชิ้นนะคะนี่นะคะก็จะเป็นแฮงเกอร์นะคะเป็นตัวรถถังเนาะเป็นรถถังนะคะก็เป็นสีขาวนะคะนี่นะคะตัวมันเป็นสีขาวนะคะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นดิงซ่าของพี่สแตมเนาะนี่นะคะนุ่มสโลว์มากๆเลยนะคะนุ่มสโลว์มากเลยเนาะมีลายเส้นนะคะ โอเคค่ะก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับการทำสกูชี่แท็กในครั้งนี้นะคะเป็น bedroom squishy tag นะคะก็เราก็ขึ้น CR ไว้ให้ตรงต้นคลิปแล้วนะก็จะขึ้น CR ไว้ให้ตรงชื่อคลิปด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่เราอยากท้าต่อนะคะก็จะเป็นช่องระดาพาสายบัวทองนั่นเองนะคะจะเป็นช่องระดาพาสายบัวทองนะคะก็อย่าลืมทำด้วยนะคะแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายใครที่ชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตรงใต้คลิปนี้เลยตรงใต้คลิปนะคะตรง
ตรงที่มันจะเขียนว่าซับสไครต์แล้วก็อย่าลืมตีลังกานะคะไปกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะถ้าเราวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย